เสียตังค์อีกค่ะตกมือครั้งแรกไม่มันไม่ดึงเอาขึ้นมาเลยจะได้ไม่ต้องนั้นเอาละค่ะทีนี้เราจะมาตกหมึกกินสดกันนะคะ กับช่อง Happy Fishing ด้วยนะคะวันนี้เรา2คอลแลบกันนะคะ2ช่อง แล้วก็กินในแฟนเพจของเราด้วยนะคะสวัสดีชาวโลกสวัสดีชาวโลกนะคะหมึกพอมันนั่นแล้วมันก็จะสดอย่างนี้นะเราจะกินกับอะไรคะซาซิมิสวัสดีครับผมวันนี้ถ่ายที่ชิงนะครับได้มีโอกาสมาตกหมึกนะครับกับพี่เอแล้วก็พี่นุ๊กนะครับแล้วก็มีพี่แสงมาด้วยครับผมเดี๋ยววันนี้นะเราตกหมึกได้แล้วเดี๋ยวเราจะมากินกันแบบสดๆนะฝีมือใครหมึกอันนี้ผมครับฝีมือคนนี้นะครับแล้วที่เหลือเป็นยังไงคะไม่ได้เรื่อง คนนี้เป็นยังไงคะเงียบบอกว่าปั่นอย่างเดียวชั่วโมงนี้ไม่คุยกับใครนะครับมาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านะครับลักษณะการทำหมึกเป็นยังไงตายเลยจะให้เพื่อนชิมยังไงนี่นะครับผมโอ้โหดำปีเลยนะในดำหมอกพี่เอบอกว่าเดี๋ยวจะมาทำเลยนะทำแบบซาซิมิใช่ไหมกินกันแบบสดๆนะครับพี่เอถ้าเกิดว่ากินสดจริงๆไม่ควรหั่นไม่ควรอะไรเลยปะกินแบบสดต้องหั่นสิคะต้องหั่นก่อนนะใส่ปากกินเลยใส่ปากกินเลยพี่มันจะดีหรือเปล่าเกินไปไหมเฮ้ยพี่เอทำไมมันดำจังเหรอพี่เราต้องล้างก่อนปะครับไม่ต้องร้องเลาะมีดจะคมมากเลยนะคะจึ๊กสีเปลี่ยนแล้วนะครับขาวแล้วเห็นไหมหยุดตรงนี้นะที่เราอยู่4คนนะแต่กินตัวเดียวเฮ้ยพอโอ้โหแล้วตัวเดียวก่อนที่เหลือกดดันให้หายได้เรื่องขี้เกียจทำที่เหลือต้องกดดันให้ได้นี่ได้ยังคือแตก1แล้วนะคะ2ส่วน3ไม่แตก4ไม่แตกเราหัวเราะกันแบบสนุกสนานนะเดี๋ยวคุณเอเขาจะเอาเราไปทิ้งตรงนั้นกันหรือเปล่านั่นน่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยดีกว่านะหมึกสดๆนี่ทำอย่างนี้เลยอ่ะพี่สวัสดีชาวโลกนะคะนี่หมึกสดจริงๆนะคะตาใสมากมันยังไม่ตายเลยเนี่ยยังกระดิกอยู่เลยป่ะอร่อยนะนี่ไงกระดิกเราบอกเลยว่าอร่อยแสงยังแวบๆอยู่พี่บอกแรกก่อนเลยนะครับข้างล่างนั่นก็กินอะไรกันพี่ผมว่ามันจะน้อยไปป่ะพี่เดี๋ยวผมตีขึ้นมาอีก2ตัวไอ้จ้าพี่บอกว่าไอ้จ้ามันร้ายกาจวันนี้มันพูดเยอะเนี่ยสกิลการพูดมันสุดยอดเพราะมันโดนอะไรไปยาแก้เมายานะครับโดนยาญี่ปุ่นเข้าไปครับตอนนี้พี่กำลังทำหมึกอยู่นะครับตอนนี้เราลอกด้านข้างนอกอาจจะดูเถื่อนๆนิดนึงก็ตอนนี้นะระหว่างที่รอพี่เอทำหมึกนะผมว่าผมควรจะตีหมึกไหมพี่เอตัว2ตัวดีกว่าไหมคือมันสั่งได้พี่เจ้าก็จัดมาถ้าแกได้จริงนี่ฉันแบบยอมแกเลยนะเอาไหมระหว่างรอพี่เอหั่นอยู่เดี๋ยวผมหาหมึกขึ้นมาให้นะครับมาเดี๋ยวรอนี่นะคะเราก็จะเช็ดกาอะไรเนี่ยไอ้กระดาษนะกระดาษทิชชู่ครับเสร็จนะคะเราก็จะเริ่มกันแล้วว้าน่ากินมีใบตองกันเลยนั่นน่าเด็ดเดี๋ยวลอยตัวผีตั้งนะเว้ยจ้าลอยตัวเดี๋ยวเราจะหั่นกันแล้วนะคะไม่อย่างยาไม่ตรงมากนั่นป้าดีทันทีนะขึ้นปั๊บขึ้นมาอีกเตือนเลยเดี๋ยวบอกเลยกูเตือนเลยนะตังกองไว้เลยเบื่อมันจริงๆเลยเราก็กินกับโซยุนะพี่แทงยังอยู่เนื้อกลับบ้านแล้วแปลวนี่สายเดี๋ยวมันจะโดนขากลับจะแย่ยานี้วันหลังไม่ซื้อมากินแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยกินแล้วปั่นอย่างเดียวเลยเอาละค่ะใครเข้ามาในแฟนเพจนะตอนนี้กล้องแอดมินก็จะถ่าย2กล้องนะคะรวมถึงของฐานนะ
เพจหาชื่ออะไรนะ รวม ไม่ใช่รวมพลรวมอะไรนะ รวมพลคนตกปลาร วมพลคนตกปลานะคะ ตอนนี้นะคะ ใครเข้ามาในแฟนเพจเรากำลังจะไลฟ์สดกันนะจ๊ะ กินหมึกกันจ้าหมึกสดๆ โดยวิธีโดยฐานนะคะ ก็ถ้า ครับ ฐานนะ ช่อง Happy Fishing นะ ถ้าเกิดเพจก็รวมพลคนตกปลานะคะ ตอนนี้เรากำลังแล่ด้วยคุณเอนะแล้วเจ้าของแฟนเพจเรานะคะเขาก็แล่เรากินกันนี่คือกินกันตอนที่กินกันตอนเที่ยงนี่แหละอร่อยเนาะ อีกะครับอีกะกินสด กินสดกันนะทุกคน เราจะต้องหั่นนะคะ ในลักษณะที่บางๆหั่นนะแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ตะเกียบกินกันค่ะ สวยแล้วลืมเอาตะเกียบ อ้าวลืมเอาตะเกียบมือละค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเราลืมเอาตะเกียบมาก็ต้องมือละค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็กำลังหั่นกันอยู่แล้วนะ ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ข้าวนะมาดูกันได้นะจ๊ะนี่ยังสวยขนาดไหน ย้อนหน่อยพี่ เดี๋ยวเราจะเริ่มกินกันนะ ย้อนี่ไง เมื่อกี้มันจับผมอยู่ตรงนี้ นี่มันจับผมอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้นี่กระตุกอ่ะมันพึดไปอ่ะ กระตึกพูดไปนะคะ ดูลักษณะการพูดนะคะดูก็เนื้อมันจะใสมากนะคะสำหรับคนกินหมดสดๆก็จะรู้นะ ตึกอ่ะ ได้แล้วพูดได้ทั้งนั้นเลย ได้แล้วพูดได้ทั้งนั้นนะคะ เมื่อกี้มันยังไม่ป้นหมึกเลยได้อยู่ตัวเนี้ย นะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกินกันด้านนี้เราทำส่วนหัวกันนะคะ ผมว่าใช่ป่ะ ใช่กระตุกอยู่ไหม มันกระตุกอยู่ข้างหน้าเนี่ย ช่วย มันจะมาเป็นครูนะจริงๆอะมึกอะ ยูให้ครู มันอยู่เป็นครูนะคนหนึง ไม่ได้ อะ เดี๋ยวก็ยู ผมกระตุกทันมันดึ๊บลงไปอ่ะ เดี๋ยวมันเอาอีก เดี๋ยวมันก็เอาอีกจริงๆอะถ้าตีเราก็ต้องตีทางเดียวกันนะทุ่นหมังอะ นี่ไงสั่งเดียว บนล่าง นี่นะ บนนะพี่นะผมบน นี่นะคะ เราทำกันแล้ว ได้ตัวแล้วนะครับเมื่อกี้นะ สดๆนะ เอาละเนื้อยังติดอยู่เลยอะ แสงตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยหน้าเราเนี่ย กินสดกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะคามใช่ปะ คาม คามใหญ่หรือคามน้อย คามใหญ่ คามใหญ่นะ ฝั่ง คะ อยู่ในร่องคาม อยู่ในร่องคามนะคะ จังหวัดอะไรชลบุรีนะจ๊ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะกินกับเซซามิเกินแต่วันนี้เราลืมพาสิ่งที่สำคัญมานะคะ ก็คือตะเกียบ มือละค่ะท่านผู้ชม ไม่ได้เอาตะเกียบมา มือนะจ๊ะมือเพียวๆสงสัยจะไม่ได้ อีกตัวหนึงใช่ไหม เมื่อกี้หลุดต่อหน้าต่อตาเลย หลุดต่อหน้าต่อตาใช่ไหม พูดยากแล้วทีนะหมึกมันจับ ไอ้ยะพูดยากหมึกมันจับใช่ไหมมันจับทั้งวันเลยไหมหมึกเนี่ย พี่เอถึงเขาสายหัวเลยถ้ามึงไม่ได้กินยานี้ พูดอะไรก็ไปดีดนี่ได้ไหนยาได้ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะทำตัวอยู่ซิมิกันก็กินอย่างนี้แหละค่ะ เนี่ยนี่ก็โคตรสวยนะสีนี่ไป น้ำจิ้มลืมเอามาเอามา ถ้าลืม นี่ ถ้าลืมโชยุมาก็เรียบร้อยเลยบ๊ายบาย ลืมหมดเลยนิดนึง โชยุตัว พี่เอถืออันนี้ค่อยของกล้อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะกินกันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ตัวดีไหมป้า ไม่ดีเลยเก๋เนี่ยไอ้นี่มันได้อยู่คนเดียวเนี่ย มันไปตามหาแจ็คเก็ตโรสอยู่ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับวันนี้ โอเคเอาไปหมดแล้วไงอยากร้องไห้เดี๋ยวเราจะกินกันนะคะ กินสดโอเค ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเลยพี่ดูอันนี้กล้องนี้หน่อยเลยแล้วถืออันนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะถ่ายหน้ามาปกก่อน เอาเลย เอา ถือเลย เดี๋ยวเบี้ยกูให้แป๊บนึง ไอ้ยาลืมเอาไอ้ เดี๋ยว นั่น เรา มา จะถ่ายคลิปกันนะคะ ในซ่อง กินยังไง อะไรนะ Happy Fishing แอปปี้ฟิชชิ่ง แล้วก็รวมพลคนตกปลามา เราให้เริ่มแรกให้ถาก่อนประเดิม เพราะเนื่องจากนางเป็นคน คนตกได้ คนตกได้นะ เอามา ครับผม มา ใส่ เดี๋ยว เลย เราถ่ายให้ ผสมยังไงดีพี่ แล้วแต่ จะถ่ายหน้าเธอไหมอ่ะ เธอเอากล้องมาให้ฉัน เอาให้สะดวก นี่นะคะ วาซาบิเยอะๆหน่อยอย่างเงี้ย วาซาบิเยอะๆหน่อยให้มันขึ้นจมูกนะทาถาความฟิน เราออกจากญี่ปุ่นมากนะครับ มือเลยเพราะว่าตะกุกตะเกียบไม่ได้เอาอะไรมาเลย โอ้โห อืม
โอ้โหเป็นไงเป็นไง จี๊ด อร่อยวาซาบิขึ้นจมูก เอาเอา รู้สึกยังไง เอาลุยเลยเอา ครับ ลองดู อร่อยครับ อร่อยใช่ไหม ใช่ มันรู้สึกขนุกไหม มันหนุบหนึบอร่อยเหนียว หวานไหม นะครับหวานพี่เพราะว่ามันเป็นของสดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย เอาเป็นน้ำตาล ที่ อยู่ กินที่นี่นะครับอร่อยครับผมขอบคุณเชฟเอมากๆครับผม แล้วสุดท้ายคืออะไร คือตกเองใช่ไหม ตกเองกินเองครับ ใช่ไหม แล้วก็เผื่อแผ่คนอื่นด้วยฮะเอ้ย แซง เฮ้ย แซงจัดการเอาไหนให้มันลงไปนอนนู่น ฟังดูจี๊ดไงไม่รู้ ฟังดูจี๊ดยังไงไม่รู้แซงเอาแล้วนะคะ เดี๋ยวดูต่อ เอาเลย คุณดอน ส ต่อบ ายเลย อเราต้องเปลี่ยนกันกิน อร่อยพี่วาซาบิเน้นว่าน้อยๆหน่อยขึ้นจมูกดีจังเลยนะครับ มันจี๊ด โล่งเลยพี่พี่เอลุยครับ ได้อยู่ เา ได้อยู่ ต่อ หวานกรอบกรุบ ออกแล้ว ๆพี่นะพี่แสงมาลุย เอาแดง มาฉันคนสุดท้าย เอาไว้พี่แซม ฉันชอบมากอ่ะ อืม แต่ไม่มีใครไลค์ให้ฉันก็ต้องกินอย่างเงี้ยทั้งไล ข ค์ องเรานะครับตอนนี้บอกว่า ฉันชอบมาก ชอบ ดูมื สดๆเลยนะ ดูท่าทางแล้วจะไม่ถึงเดือนแล้วไอ้หมึกเนี่ย ทำไมอ่ะ เขาตอดกันซะเรียบเลย มันจะถึงเดือนไหมเดือนดู ต่อ ไลค์ ต่อ ไหม ต่อไม่ต้องรีบไป ฟิลลิ่งมีนะคะ เป็นไงพี่นก อร่อยกินไม่หยุดอร่อยมาก ของสดมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับกินสดๆในทะเลนะครับบรรยากาศนี่คือชิลมากนะครับนี่ คือมันไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วใช่ไหม โอเคปิดกล้องแล้วกินแล้ว นี่เรา กินเป็นจริงเป็นจัง อะ แล้ว ไร นี่เห็นไหม สุดยอดอ่ะ พี่แสงมาแล้วพี่แสง อย่างนี้อะนะ บร คะ รยากาศต้องไม่มี บรรยากาศดีมากนะครับนั่งกินปลาหมึกนะครับสดๆนะกลางทะเลจะหาที่ไหนได้ถ้าไม่ใช่ที่นี่นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เอพี่นุ๊กมากนะที่พามาตกหมึกตกปลานะครับแล้วก็ทำให้เรากินอีกครับถือสุดยอดมากครับผมงั้นขอตัวทานก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเราไปกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เดี๋ยวนะแป๊บไล่แป๊บหนึ่งนะคะ ก็คุณเอนะคะ แล้วก็นุกนะคะ ขอลาไปก่อนเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาสรุปผลกันนะ วันนี้อาจจะได้ไม่เยอะนะคะ 3 หลัว 3 หลัว 4 หลัวเองนะตอนนี้เพราะว่า ดูแล้วจะเงียบ มันเงียบนะแต่ว่าก็โอเคนะสำหรับเรานะก็คือเราได้พักผ่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาไลฟ์กันอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ